คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงปี 1779 ขณะที่แฮนซัมเลกผู้นำของเซเนกากำลังนอนคิดว่านี่คือการพักผ่อนครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาแต่กลับฉุกคิดว่าสิ่งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาและผู้อื่นอีกนับไม่ถ้วนก่อนหน้านี้กองทหารอเมริกันได้เริ่มการโจมตีขั้นรุนแรงที่หมู่บ้านของแฮนซัมเลกและกลุ่มชนเผ่าฮาวเดโฮซอนีที่เป็นกลุ่มผู้นำของหมู่บ้านการโจมตีชนเผ่าฮาวเดโฮโซนีหรืออีกชื่อหนึ่งคือไอโรวัวของกองทหารได้ทำลายชุมชนจนสูญสิ้นและสังหารผู้คนมากมายแฮนซัมเลกซึ่งกำลังล้มป่วยสิ้นหวังและรอความตายทันใดนั้นกลับพบว่าตัวเขากำลังเดินข้ามทุ่งข้าวโพดเขารู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งสัมผัสบนไหล่ของตนและได้ยินเสียงหญิงสาวเรียกชื่อเขาที่ด้านหลังแต่เมื่อหันไปเขากลับเห็นเพียงใบข้าวโพดยาวสีทองกวัดแกว่งบนไหล่ของตนเขาได้ยินเสียงหญิงสาวอีกครั้งเธอบอกแฮนซัมเลกว่าเธอได้ยินความคิดของเขาและการทำลายล้างที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นได้ทำให้เธอและน้องสาวของเธอสูญสิ้นความหวังในอนาคตเช่นกันเธอถามว่าจะสามารถร่วมเส้นทางสู่ความตายกับเขาได้หรือไม่ในวินาทีนั้นแฮนซัมเลกได้ตระหนักว่าหญิงสาวที่กำลังพูดนั้นคือเทพธิดาแห่งข้าวโพดและน้องสาวของเธอคือเทพธิดาแห่งถั่วและฟักทองซึ่งกลุ่มชนเผ่าฮาวเดโฮโซนีหลายต่อหลายรุ่นได้ยังชีพด้วยพืชผลเหล่านี้ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าคือ3เทพธิดาเมื่อปลูกพืชผลทั้ง3พร้อมๆกันแต่ละพืชผลจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเจริญเติบโตแรกสุดคือพี่สาวคนโตข้าวโพดให้กิ่งก้านยาวเป็นเสาหลักที่แข็งแรงจากนั้นพี่สาวคนที่2ถั่วเลื้อยกิ่งก้านที่มีปลายยอดก่อเกี่ยวเพื่อเสาะหาฐานรองรับเมื่อถั่วสัมผัสก้านข้าวโพดก็จะก่อเกี่ยวเพื่อเลาะเลื้อยขึ้นด้านบนเพื่อให้ใบได้รับแสงแดดมากขึ้นด้วยการมีกันและกันของทั้งสองเมื่อเกิดลมแรงข้าวโพดก็จะมีโครงฐานที่แข็งแรงจากถั่วนอกจากสารไนโตรเจนนี้แล้วสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชก็ยังช่วยให้ข้าวโพดเติบโตได้ดียิ่งขึ้นการปล่อยสารเคมีจากรากของถั่วเป็นการดึงดูดไรโซเบียมแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในดินให้สร้างไนโตรเจนเมื่อแทรกซึมเข้าสู่ผนังเซลล์ของถั่วแบคทีเรียก็จะเริ่มดึงดูดสารอาหารจากต้นถั่วและเปลี่ยนไนโตรเจนในบรรยากาศเป็นไนโตรเจนที่พืชสามารถใช้เพื่อการเจริญเติบโตเป็นการตอบแทนส่วนฟักทองน้องสาวสุดท้องก็ให้ร่มใบขนาดใหญ่ราวกับร่มเพื่อปกคลุมและรักษาความชื้นของดินอีกทั้งฟักทองบางพันธุ์ยังมีขนหนามแหลมที่สามารถปกป้องพืชผลจากสัตว์ที่ตระเวนหาอาหารได้อีกด้วยแฮนซัมเลกตระหนักว่าหากเขาลาจากโลกไปตอนนี้เขาก็จะนำความรู้เกี่ยวกับ3เทพธิดาที่สืบทอดมานับพันปีไปพร้อมกับเขาซึ่งเป็นการทำลายประเพณีทำลายวิถีชีวิตของชุมชนและทำให้3เทพธิดาพลัดพรากจากกันเขาจะยอมให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้เขาจึงได้สัญญาว่าจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปและสอนให้ชุมชนของเขาทราบถึงวิธีรักษา3เทพธิดาและสามารถยังชีพด้วยพืชผลเหล่านี้เป็นการตอบแทนกลุ่มชนเผ่าฮาวเดโฮโซนียังคงปลูกพืชผล3เทพธิดาอย่างต่อเนื่องและธรรมเนียมโบราณด้านการเกษตรนี้สามารถแก้ไขปัญหามากมายที่เกิดขึ้นจากเกษตรสมัยใหม่และระดับอุตสาหกรรมได้ตัวอย่างเช่นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ชาวสวนปลูกพืชเพียงชนิดเดียวหลายปีติดต่อกันที่เป็นการทำลายสารอาหารจากดินจนหมดสิ้นและนับตั้งแต่ปี 2022 มีประมาณการว่าสารอาหารในดิน1 ใน 3ของโลกได้สูญสิ้นไปกว่าครึ่งหรือแทบหมดไปขณะที่ปัจจุบันเลือกสวนไร่นาส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการปลูกพืชหมุนเวียนซึ่งวิธีการนี้อย่างเดียวอาจไม่เพียงพอสำหรับการฟื้นฟูดินทั้งนี้เมื่อปลูกเคียงข้างกันแบบ3เทพธิดาพืชผลมักใช้สารอาหารจากดินอย่างมีประสิทธิภาพแต่การเกษตรสมัยใหม่จำนวนมากมักใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเป็นหลักจำนวนมากเกินไปโดยเฉลี่ยพืชผลทั้งหลายมักใช้ไนโตรเจนจากปุ๋ยเหล่านี้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นส่วนที่เหลือจึงถูกย่อยสลายสู่ดินโดยจุลินทรีย์และถูกปล่อยเป็นก๊าซเรือนกระจกหรือถูกน้ำพัดพาลงแหล่งน้ำใกล้เคียงกลายเป็นมลพิษทางน้ำการปลูกถั่วสามารถลดความจำเป็นในการใช้ปุ๋ยได้และเกษตรกรรมระดับอุตสาหกรรมในปัจจุบันมักต้องใช้น้ำจำนวนมากถึงกว่า 70% ของน้ำบนโลกการปลูกพืชคลุมดินเช่นฟักทองจึงสามารถเพิ่มความจุของน้ำในดินได้ประโยชน์ของ3เทพธิดาแสดงให้เราเห็นถึงวิธีการที่ยั่งยืนกว่าในการปลูกพืชผลและเป็นเพียง1ตัวอย่างของเกษตรกรรมแบบฟื้นฟูที่มีรากฐานมาแต่โบราณ
ด้วยความอย่างรู้ธรรมชาติว่าเป็นระบบไดนามิกและมีความเชื่อมโยงกันเราสามารถเพิ่มคุณภาพของดินที่ให้อาหารแก่เราไม่ใช่ลดโดยการนำหลักการแบบฟื้นฟูนี้ไปใช้และเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้รักษาความรู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกและประเพณีดั้งเดิมนี้ไว้หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้